สวัสดีครับนะครับเจอกันอีกแล้วเลยนะครับผมสำหรับอร่อยอโลนนะครับในวันนี้นั่นเองนะครับผมนะเห็นไหมครับนะฮะวันนี้นะครับผมก็มีเมนูเด็ดนะครับเหมาะสำหรับเลยนะฮะคนที่เป็นคอเหล้านะคอเบียร์นะฮะหรือว่าคอแอลกอฮอล์ทั้งหลายเนี่ยคือกับแก้มชั้นดีเลยนะครับตัวนี้คืออะไรวะคืออะไร เกี๊ยวพะเยาเกี๊ยวเขย่านั่นเองนะครับผมนะฮะ คล้ายสแน็คคล้ายๆกินเป็นสแน็คก็ได้นะครับตัวนี้นะครับวิธีทำเนี่ยนะฮะง่ายมากเลยนะเพียงแค่คุณนะฮะเข้าไปดูในที่ YouTube นะฮะแล้วก็เซิร์ชคำว่าอร่อยแบบบ้านๆนั่นเองนะครับก็จะมีวิธีทำเนี่ยได้อย่างง่ายทีเดียวนะครับเกี๊ยวเขย่านะฮะสำหรับเพื่อนผมคนนี้นะฮะเขาจะใส่ผงนะฮะซึ่งเป็นผงรสชาติปาปริก้าป่ะผงวิงแซบนั่นเองนะครับจริงๆผงเนี่ยมันมีหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นผงปาปริก้านะครับผงรสต้มยำนะฮะหรือว่าจะเป็นผงวิงแซบที่อยู่ตรงนี้ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าอะไรขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนแล้วกันนะครับเห็นไหมฮะขาดอย่างเดียวนะครับตัวนี้ขาดอย่างเดียวนะขาดเบียร์แล้วก็เหล้านั่นเองนะฮะนะฮะไม่แนะนำให้กินเพียวๆควรจะมีน้ำหรือว่าจะมีเครื่องดื่มนิดหน่อยเพิ่มอรรถรสในการทานนะฮะถ้าคุณกินเพียวๆเนี่ยนะครับมันจะหนืดแล้วก็ติดคอเราก็ได้ขอเป็นน้ำนะครับนะครับย้ำอีกรอบนึงนะฮะวิธีทำง่ายมากผมบอกไม่ได้เดี๋ยวมันจะผิดสูตรเขาให้คุณไปเซิร์ชใน YouTube นะฮะเซิร์ชคำว่าอร่อยแต่บ้านๆนะครับคุณก็จะเห็นวิธีการทำเกี๊ยววิงแซบนะฮะที่แซบที่สุดนั่นเองนะครับสามารถนำไปสร้างเป็นรายได้หรือว่าจะทำกินกับเพื่อนกับฝูงกับครอบกับครัวได้ในวันหยุดสุดสัปดาห์ได้เลยนะครับหรือใครจะทำเอาคลิปของนางนี่นะฮะไปเรียนเป็น how to นะฮะในเรื่องของการทำอาหารเพื่อที่จะไปทำประกอบอาชีพให้กับตัวเองเป็นอาชีพเสริมหรือเป็นอาชีพหลักก็ได้เลยนะครับนางไม่ได้ห่วงสูตรเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ได้จดลิขสิทธิ์ด้วยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยววันหน้าเนี่ยจะให้แบบเอาเป็นผงนะครับผงยำต้มยำนะผมว่ามันก็น่าจะโอเคนะเพราะผมชอบอยู่แล้วนะครับโอเคสำหรับอร่อยอร่อยนะครับวันนี้ก็เป็นเมนูง่ายๆนะครับกับแผ่นเกี๊ยวทอดสูตรก็เลยแผ่นเกี๊ยวทอดนะครับแล้วก็ราดผงวิงแซบนั่นเองนะครับขอบคุณมากเลยครับยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่